นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพวกเราอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่อง Chain of Hearts ครับหรือตรวนธรณี EP ที่ 4นะครับผม EP แล้วนี่กำลังตื่นเต้นเลยนะครับผมเพราะว่าตัวเคนเนี่ยเขาเข้าไปในบ้านเนาะที่เขาจะไปหารุ่นน้องเขาเนาะแต่สุดท้ายเหมือนโดนรุ่นน้องเขาหรือเปล่าหรือคนอื่นหรือเปล่านะเข้ามาล็อกคอเขานะฮะดูซิว่าจะเป็นยังไงต่อไปแล้วพี่ลู่จะเข้ามาช่วยทันหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนอื่นเลยขอขอบคุณก่อนนะครับผมทางiQIYI นะครับผมที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมกับ Chain of Hearts ครับผม EP ที่ 4นะครับผมไปเลยแล้วไอ้เคนอ่ะมันไม่ได้ออกไปกับพวกมึงหรอกการการการแผลที่หายที่คอโดนอีกแล้วคุณเคนคุณเคนครับคุณเคนเคนคุณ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 เคนครับเคน
คุณเคนคุณเคนครับ เป็นเราเจอแล้วตะโกนแล้ววิ่งขึ้นไป ดูซิว่าในบ้านมีใคร เคน หายไปไหนไกลขนาดนี้ ตะโกนขนาดไม่ได้ยิน มาหาใครมีอะไร คุณเคนนะเคนไหนไม่มี กลับไป คุณเคนลูกเจ้าของร้านอาหารที่ฮ่องกงที่คุณเคยทำงานด้วยไง พี่เคนจะมาที่นี่ทำไม ไม่มีหรอก กลับไปแล้วผมขอขึ้นไปดูหน่อย ก็ตามใจ เคนมีไหม แต่เขามาหาคุณจริงๆนะ ถ้ามาก็ต้องเจอแล้วดิ เคน แล้วไม่กันต้องทำแบบเขา คุณเคนครับก็บอกว่าไม่มีไง กลับไปได้แล้ว ไม่ได้ เคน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 ไม่ต้องห่วงผม ตามการไปงั้นเดี๋ยวผมมานะ ดูรองเท้าหนังกับรองเท้าผ้าใบจะต่างกันทันไหม ไอ้เฟนเฟนวิ่งเร็วเป็นกรดจะตามทันยังไงมันพอดสูตรก่อนไหมอ่ะคุณลูก ใครวะมีนกก่อน เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย พูดไม่พอกับพี่เลยนะ ไอ้ฟินน้องรัก น้องเหรอไอ้พี่มาช่วยผมเร็วมาเร็วเลย เดินไป น้องที่ผมทำไมพี่ พูดกับพี่ไม่พอเลยนะไอ้น้องรัก พี่น้องผมไป มาเด้มาเด้ น้องวันหลังก็พูดกับพี่พอๆไอ้น้องกันดิ้นไปไหนเฮ้ย เฮ้ย ตายง่ายจังวะ เฮ้ยไอ้ เฮ้ย ใครวะ มึงเป็นใครวะ ไม่ใช่เรื่องของมึงอย่าเสือก แล้วมึงฆ่าไอ้ฟินทำไม ก็มันทำงานพลาดมึงอย่าเสือกเข้าใจปะไปแล้วนะไอ้น้องรัก เฮ้ย อย่า
ตอนนี้ผมอยู่แถวชายป่า ค่ะคุณลูก เดี๋ยวจัดการทุกอย่างให้นะคะ ผมโอ้โหไฮเทคเวอร์นี่คุณสาวไฮเทคด้วย เขาอยากมากราบหลวงพ่อครับ มีอะไรเหรอ ดินเขาให้ฟังว่าเขาชอบมากราบหลวงพ่อครับ แต่เวลาเขามาแถวเนี้ยเขาไม่เคยชวนผมเลยครับ เขาบอกว่ามันไกลแล้วก็อันตรายด้วย ก็จริงอ่ะ จริงอะไร ที่นี่ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลย มีแต่ป่ามีแต่ภูเขาเนี่ย ออกจะสงบ สดชื่นด้วย แล้วโยมจะไปไหนกันต่อ ไปตรวจพื้นที่หรือ ดินเขาชวนผมมาเที่ยวครับ ยังไม่รู้สาเหตุเนาะว่าทำไมถึงแบบต้องมาถูกการไล่ล่าอะไรเงี้ย เอานี่ไปใส่ไว้นะ กระดิ่งป่าวอหนึ่ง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  กระทิงป่าวอสอง หลวงพ่อเห็นเหรอว่าจะแบบถึงเขา พี่เคนแต่ผมไปส่งพี่ก่อน ไม่พี่จะไปด้วยไม่ได้พี่ ในป่ามันอันตรายมากพี่เคน พี่รอผมอยู่ที่นี่นะ ถ้าไม่มีอะไรผมจะกลับมาก่อนพระอาทิตย์ขึ้น ทำไมดินต้องทิ้งพี่เพื่อไอ้งานบ้าๆแบบนี้ด้วยอ่ะ ผมจะรีบกลับมาพี่เคน มันเป็นใครวะ ก็ไอ้หนุ่มชาวจีนที่เคยมาซื้อโรงไม้ของเฮียเสงเมื่อปีที่แล้วไง มันมาเกี่ยวอะไรด้วย ไม่รู้ดิ แล้วมึงเสือกให้มันเห็นหน้ามึงได้ไง มันจำมึงได้ปะ นายไม่ต้องเป็นห่วงหรอกมันจำไม่ได้ มึงแน่ใจได้ไง มึงรีบไปสืบมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ว่ามันไปยุ่งกับไอ้เคนทำไม แล้วก็ไม่ต้องเสือกให้ใครเห็นหน้ามึง ไอ้โง่ คือไอ้นกคงไม่โดนจับหรอกแต่ให้นกไปฆ่าทุกคนที่ดูเดือดมึงให้ตายให้หมด
ไอ้ดิน มันมากี่คนพี่ แล้วชุดจับพวกเราอะฮะพี่ พี่เป็นพวกมันไปแล้วแหละ อ้าวไงหัวหน้า เฮียกำนัน ขอบคุณมากนะ ถ้าไม่ได้หัวหน้าเนี่ยผมยุ่งแน่เลย ทางฝั่งนู้นเขาก็ออเดอร์มาแรงอยู่ เงินก็จ่ายมาแล้ว จะไม่ส่งก็ไม่ได้ นี่ไอ้ดินรองหัวหน้าชุดที่ผมบอกไว้ครับ อ้าว แต่ว่ามันเนี่ยเจ้าอุดมการณ์หน่อย รักป่ารักไม้ ดี เหมือนผมดีไงหนุ่ม เราเคยเจอกันหรือเปล่า นาย ลูกชายเจ้าของร้านนวด อ้าว ลูกเจ๊แมวปะโถคนกันเองคุยกันง่าย เอาเฮ้ยปล่อยเลยต้องขอโทษแทนลูกน้องด้วยนะ สนิทกับพ่อแม่เรา รักกันช่วยเหลือกันมาแต่ไหนแต่ไร เปย์อยู่แล้ว ถือว่าช่วยกันนะ ถามหัวหน้าดูเฮ้ย ถ้าไม่พอหรือขาดเหลืออะไร บอกได้ ใจถึงเงินถึงจ่ายงานต่องานเน็ตอยู่แล้ว เฮ้ย ไอ้ดิน พี่กำลังทำผิดต่อหน้าที่ต่อแผ่นดินนะพี่ พี่จะสนับสนุนการทำผิดแบบนี้ไม่ได้ พี่ต้องจับพวกมันดิ มึงเป็นใครวะ ฮะ มึงกล้ามาสอนกูเหรอ กูอยู่ที่นี่มาก่อนมึงนะเว้ย เฮียกำนันเนี่ยเขาอุตส่าห์มีน้ำใจให้ มึงก็รับไปสิวะเฮ้ย ไอ้เย็น เฮ้ยอย่ายิง ทำไมวะ ภาพนั้นสวยจัง กว่าที่เขาสองคนจะได้อยู่ด้วยกันลำบากมากเลยเนาะ
ยินดีต้อนรับสู่โลกของดินครับ ไอ้เด่นไอ้เด่นไปกินไอ้วะไอ้เด่นเฮ้ยทางนี้เฮ้ยไปไหนมาเห็นเปล่าไปทำหาอะไรทางนี้ไปดิไอ้เด่นเฮ้ยเร็วไอ้เด่นเห็นก็ทนไม่ได้แล้วออกไปก่อนละ เด่นไอ้เด่นเด่นเด่นไอ้เด่นเด่นเด่นเฮ้ยมึงใครวะ เพื่อนดินอะ เพื่อนดินเหรอ ใครอะ เพื่อนไอ้ดินอยู่นี่เว้ยพี่พาไปหาไอ้ดินน้อง ใครอะ จะพาไปหาไอ้ดินไงไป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 ไม่ใช่ได้ยิงไม่โดนวะไปเร็ว กำนันเหรอเนี่ย
มันจะไม่กำนันนะคนผิดก็คือกำนันเองไอ้นกไม่ได้ยิงอะไรเลย คุณลูก เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ดิน ใจเย็น ผมเอง นั่นแหละครับ ก็ผมจะพาคุณออกมาจากบ้านในฝิ่นได้เนี่ย ก็ดึกแล้ว แถมคุณยังหมดสติไปอีก จะพาคุณกลับไปที่โรงแรมเนี่ย ก็ใช้เวลาหลายชั่วโมง ผมเลยคิดว่า หาที่พักใกล้ๆให้เราได้พักก่อน คุณรู้ช่วยผมไว้อีกแล้วนะครับ ไม่เป็นไรหรอกครับ อธิบายเรื่องราวให้ผมฟังหน่อย ทำไม คุณถึงถูกตามทำร้าย จากทางไอ้ฝิ่น แล้วก็ คุณรู้เป็นคนบอกผมเองว่า คนที่ฆ่าฟินน่ะเป็นคนเดียวกับคนที่ขับรถชนพวกผม คุณรู้จะไม่ถอดถุงมือเลยใช่ไหม ใช่ ผมจำเขาได้ แล้วใครอะครับ มันฆ่าฟินทำไม หรือว่า มันต้องการปิดปาก เพื่อปกปิดอะไรบางอย่าง มุมกล้องสวยอยู่นะครับ ที่แท้ ใช้โดรนถ่ายอะไรแบบนี้ คุณก็มีอดีตกับที่นี่นี่เอง เสียใจด้วยนะครับ เรื่องคนรักของคุณ ครับ เขาคงจะดีใจมาก ที่คุณมาส่งเขาเป็นครั้งสุดท้าย แต่ผมว่า เขาคงจะเสียใจ และเป็นห่วงคุณมากกว่า ที่คุณต้องมาเสี่ยงชีวิตแบบนี้ ตอนนี้ผมจะทำอะไรอยู่ที่ไหนมันไม่ใช่ประเด็นหรอกครับ มันมีคนจงใจตามล่าเอาชีวิตผม ทั้งไอ้ฝิ่นที่ร้านจูเฉยแล้วคนที่ฆ่าไอ้ฝิ่น แล้วมันเป็นใคร คุณพอจะรู้ไหม หรือว่า คุณสงสัยใครบ้างหรือเปล่า ผมไม่เข้าใจ ทำไมยังต้องมาตามล่าเอาชีวิตคุณอีก คุณรู้ก็เห็นใช่ไหมครับว่ามันอันตราย คุณอย่ารู้เรื่องอะไรไปมากกว่านี้เลย อยู่ให้ห่างจากผมจะดีกว่า ขอบคุณนะครับสำหรับที่ผ่านมา
รักวาดรูปเก่งเหมือนดินด้วย เอาสิมอร์นิ่งครับคุณลูก ตื่นแล้วเหรอครับ คุณลูกชอบวาดรูปเหรอครับ ใช่ครับ คุณเคนชอบวาดรูปไหมครับ ลองหน่อยไหมครับ ผมวาดรูปไม่เป็นหรอกครับ อาหารเช้าครับ ผมไปซื้อมา ของแถวเนี้ยน่าทานมากเลยนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ผมซื้อมาเนี่ย คุณเคนจะทานได้หรือเปล่า นี่ต้องถามแม่กำปองแน่เลยอะ ครับ แต่โรงแรมขนาดนี้เขาไม่ได้เตรียมอาหารเช้า ทานได้ ต้องซื้อเอง เมนูโปรดของผมทั้งนั้นครับ จริงเหรอครับ ดีเลยครับ งั้น เราทานกันเลยไหมครับ ใช่ครับ อะไรครับคุณเคน เมื่อไหร่คิดจะถามคุณรู้สักทีว่าเมื่อไหร่ใส่ถุงมือทำไม เมื่อไหร่คิดจะถามจริง ๆ ด้วยแม่กำปองฉันว่าแหละ คุณลูก ครับ ผมเอง แล้วรถคุณลูกเหรอครับ ก็นี่ไงครับรถผม คุณเคนจะไปไหนครับเนี่ย เดินมาแต่เช้าเลย ผมออกมาเดินเล่นนะครับ ดีเลยครับ งั้นไปขับรถเล่นกับผมนะครับ ใส่หมวกก่อนดีกว่าครับ ครับ แน่นไปไหมครับ นิดหน่อยครับ มาโอเคไหมครับ ครับ ครับ ใช่ครับ เดี๋ยวผมเปิดประตูให้ใช่ครับ ตอนที่ออกมาเดินนี่คุณเขาไม่ได้บอกหรอว่าเขาจะมาเดินแม่กำปองเดินที่แม่กำปองเนี่ยคุณรู้ถึงไม่รู้เนี่ย มีความงงๆนิดนึง ไม่อยู่ดีๆแบบว่าเคนถึงมาโผล่ที่แม่กำปองได้ ในเวลาเช้าก่อน 8 โมง รับพรครับสาธุคุณเคยใส่บาตรแบบนี้ไหมครับ
ข่ปลอม เดี๋ยวครับ ลองรอนะครับ ร้านนี้สวยจังเลยคุณเคนเข้าไปดูดีกว่า เดี๋ยวซื้อให้ ผมหาข้อมูลมา ร้านนี้เป็นร้านที่ดังที่สุดในแถวนี้เลยนะครับ บรรยากาศก็ดี อาหารก็อร่อย ครับ ว้าว มาแล้วหอมมากเลยนะครับ นี่คุณลู่ชอบกินขนมจีนซาวน้ำเหรอครับ ใช่ครับ ผมเคยทานทำไมล่ะครับ แปลกเหรอครับ จะบอกว่าชอบเหมือนดินนะ เปล่าครับ หรือว่าเป็นเมนูโปรดของคนรักคุณเคนเหรอครับ น่าอิจฉาจังเลยนะครับ เรื่องอะไรครับ ก็ที่เขามีคนรักแบบคุณเคนซื่อสัตย์ไม่หวั่นไหวกับใครง่าย ขอบคุณนะครับคุณลู่ แต่ยังไง ผมก็มีเขาแค่คนเดียวครับ อุ้ยบล็อกเลยจ้ะ ต้อง
เปิดเผยตัวแล้วแหละคุณลูก อ๋อ ป่านนี้เพื่อนคุณเคนคงเป็นห่วงคุณเคนแย่แล้วนะครับ เขาคงตามหาคุณเคนให้วุ่นเลย คุณลูกครับ ครับ ผมรบกวนขอยืมโทรศัพท์คุณลูกได้ไหมครับ ได้ครับ เนี่ย จะโทรบอกเพื่อนโทรเข้าเครื่องผม ขอบคุณนะครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหล โอ้โหเลวมากๆเลยนะ หนีไปอยู่กับผู้ชายไปทั้งคืนอ่ะ เกินไปป่ะเอ้า เคนมึงทำอะไรอ่ะ เรื่องมันยาวเดี๋ยวค่อยคุย นี่กูโทรมาก่อน พวกมึงจะได้ไม่ต้องเป็นห่วง ไม่แล้วมึงอยู่ไหน พวกกูจะได้ไปรับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูกลับเอง เดี๋ยวคุณลูกไปส่ง รู้เลยอะไรไม่ต้องเลย มันเกินไปเลยนะ เดี๋ยวมีเรื่องแน่มันเกินไปมากแล้วนะ เดี๋ยวเคนลูกน้องไอ้นกที่ถูกจับไปอ่ะ มันตายแล้วนะเว้ย ฮะ กูว่ามึงกำลังตกอยู่ในอันตรายว่ะ เป็นอะไรหรือเปล่าครับคุณเคน ไม่มีอะไรครับ เพื่อนผมแค่เป็นห่วง โทษนะครับ เคยมาที่นี่ด้วยเหรอครับ เคยครับ แต่ว่านานมาแล้ว หลวงพ่อมาพอดีครับ นมัสการครับหลวงพ่อ ผมเคนครับ โยม ใช่ครับ แล้วดินไม่ได้มาด้วยเหรอ หลวง ดิน พ่อจะ ไม่ได้ รู้ไหม มา ว่า ค ค รั น บ นั้นคือดิน พอดีผมมากับเพื่อนครับ หายไปเลยเพราะหลวงพ่อจะมียานหลวงพ่อจะรู้แน่เลย เขาต้องมาหา Hello Mr. Lu นี่แกอยากจะรู้อยู่ไหน ถ้าเกิดเราสองคนต้องแยกจากกัน ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม
เราจะกลับมาเจอกันที่สะพานนี้ วันที่ 7 เดือน 7 ป่านี้ดินมันคงไปเกิดแล้วแหละ ตอนนี้มันคงไปวิ่งเล่นที่ไหนสักที่ ใช่ค่ะ เขา move on ไปก่อนเราแล้ว เรายังอยู่ เราก็ต้อง move on เหมือนกัน เอ๊ะ แต่ได้ข่าวว่ามีชาวต่างชาติมาจีบเหรอคะ เฮ้ย จริงเหรอ น่ารักหรือเปล่า ผมพาเคนกลับละขอบคุณมาก อ่ะดาวหัว เปรียบเสมือนความรักที่มั่นคงและอดทนของดินไงถูกไหม โอเคครับผม EP นี้จริงๆก็รู้เรื่องขึ้นเยอะนะครับผมคือแบบว่าเขาก็ร้อยเรียงมาจนเข้าสู่ EP 4แล้วก็ทำให้เรารู้เรื่องของเคนกับตัวของดินมากขึ้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้จริงๆก็รู้แล้วแหละว่าอ๋อจริงๆแล้วทำไมถึงต้องตายเพราะว่าตัวดินมันเหมือนเขาทำงานเหมือนกับเป็นผู้พิทักษ์ป่าไม้ด้วยนะครับผมเสร็จแล้วเขาก็เข้าไปขัดขวางผลประโยชน์นะครับผมกับตัวกำนันจริงๆกำนันก็คือคนที่ยิงดินตกหน้าผานั่นเองตอนแรกคิดว่าเป็นนกยิงนะฮะไม่ใช่คือกำนันที่ยิงดินตกหน้าผาแต่พอตัวของดินเข้าไปพัวพันเนี่ยดินก็เลยต้องหนีนะครับผมเพราะว่าตัวเองมีกล้องที่ตัวเองไปแอบถ่ายไว้แล้วตัวเองเอากล้องนั้นไปซ่อนไว้ซึ่งกล้องเนี่ยเข้าใจว่าซ่อนอยู่แถววัดนี่แหละที่เขามานี่แหละคิดว่าคงจะแบบว่าเอามาซ่อนไว้สักตรงต้นไม้สักต้นนึงแหละเมื่อกี้พี่จะมองหาอยู่ว่าต้นไหนนะครับผมเพราะว่าเขาเอามาซ่อนไว้เสร็จแล้วเนี่ยก็คือตัวเองก็ออกไปแล้วก็หนีแต่เผอิญจะหนีพ้นอยู่แล้วเคนดันไม่รอนะครับผมที่บอกให้เคนรอไว้ในบ้านพักเนี่ยไม่รอเคนเลยก็ดินหนีไปออกไปหาตัวของดินด้วยดันไปเจอกับไอ้นกก่อนสุดท้ายตัวทำให้ดินเนี่ยต้องเข้ามาช่วยเคนไว้แล้วก็วิ่งหนีหัวสุดไปที่ขอบหน้าผาก็เลยเป็นที่มาของว่าทำไมโดนของกำนันเนี่ยยิงใส่แล้วก็ตกหน้าผาไปนะครับก็เป็นเหตุการณ์ครั้งนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่วันนั้นที่เขาถามหากันอยู่ว่าดินเอาอะไรไปนั่นคือดินเนี่ยมีกล้องอยู่นั่นเองและดินเนี่ยเอากล้องนั้นไปถ่ายหลักฐานทั้งหมดเอาไว้แล้วเพราะฉะนั้นกล้องนี้คือหลักฐานสำคัญที่จะทำให้จับตัวของกำนันได้ทีนี้เรื่องของไอ้นกเนี่ยที่มันผ่านมาเนี่ยก็คือว่าทำไมไอ้นกมันถึงพยายามจะฆ่าทุกคนปิดปากทั้งหมดเพราะว่าเข้าใจว่านกเป็นมือขวาของกำนันนะฮะผมแล้วทีเนี้ยตัวกำนันเองเนี่ยก็คือความรู้สึกว่าแบบฉันก็ถ้าไอ้ลูกน้องคนนี้โดนจับไอ้นกโดนจับจริงขึ้นมาเนี่ยไอ้นกสาวถึงฉันแน่นอนเพราะฉะนั้นการที่จะเก็บไอ้นกไว้ไอ้นกก็ต้องกำจัดทุกคนที่รู้เรื่องไอ้นกออกไปให้หมดเพื่อไม่ให้ใครชี้ตัวว่าไอ้นกคือใครเพราะฉะนั้นน่ะไอ้นกก็เลยฆ่าลูกน้องตัวเองทิ้งหมดเลยนะครับผมแต่คนหนึ่งที่นกต้องฆ่าด้วยเนี่ยก็คือเคนนะฮะเพราะเคนเคยเห็นหน้าไอ้นกเพราะฉะนั้นเคนสามารถชี้ตัวได้ว่าใครคือไอ้นกงั้นเคนก็เป็นคนที่เป็นเหมือนกับพยานปากสำคัญเหมือนกันมันก็เลยมีการไอ้นกก็เลยแบบตั้งใจจะฆ่าเคนมาแล้วเข้าใจว่าลูกน้องของเขาเนี่ยคือฟินเนี่ยหรือว่าเตอไอการเนี่ยก็คือว่าเป็นคนที่ไอ้นกส่งไปฆ่าเคนจนถึงที่ฮ่องกงอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้แหละคือสิ่งที่แบบการมันตามไปทำงานกับเคนถึงฮ่องกงแล้วไอ้การเป็นลูกน้องไอ้นกคือตัวนี้มันลูกน้องกันได้ยังไงเนี่ยเราจะไม่แน่ใจว่าเรื่องมันจะเล่ายังไงนะครับผมแต่ที่แน่คือการเป็นลูกน้องนกแน่นอนแล้วสุดท้ายโดนไอ้นกปิดปากไปเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ไอคนที่เราไว้ใจเนี่ยตัวที่เคนไว้ใจว่าการเป็นคนดีเนี่ยจริงๆแล้วว่าเขาเป็นคนที่ถูกส่งเข้ามาเพื่อจะฆ่าตัวของเคนนั่นเองที่เมืองนอกงั้นการที่มีการรัดคอเคนที่เมืองนอกก่อนนั้นเนี่ยก็คือเป็นฝีมือการนี่แหละที่ถูกส่งมาทีนี้เรื่องราวก็ประมาณนี้แหละครับผมที่เป็นว่าความสัมพันธ์ของดินกับเคนว่าทำไมสุดท้ายมาถึงจุดนั้นได้แล้วไม่เขาต้องหนีหัวซุนไปอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่เรารู้สึกว่าเราไม่เข้าใจอยู่ประมาณ2จุดนะครับผมจุดหนึ่งสำคัญใหญ่คืออาจจะเป็นอารมณ์การแสดงของตัวเคนเองนะครับผมว่าเราไม่แน่ใจว่าทำไมน้องเขาถึงได้แบบว่าโหแบบคำรามกราดเกรี้ยวนะครับตอนที่อยู่ในบ้านก่อนที่ให้รอตัวดินกลับมาอะไรเงี้ยเขาสึกคือเราไม่แน่ใจว่าตอนที่เขาคำรามโกรธตัวนั้นมันเป็นอารมณ์แบบไหนอารมณ์ว่าทำไมถึงแบบคนที่ฉันรักคนที่ฉันห่วงทำไมวันนี้เหตุการณ์มันต้องมาทำให้เกิดการแยกกันแบบนี้ฉันโมโหจังเลยทำไมเขาต้องไปเห็นถึงแบบว่าป่าไม้ดีกว่าตัวฉันเหลือเกินฉันถึงแบบคำรามกราดเกรี้ยวแบบนั้นคือเราไม่แน่ใจว่าความรู้สึกของเขาจริงๆมันคืออะไรอะไรเงี้ยเราตีความตามตัวละครความรู้สึกคือถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงในมุมของเราที่มองว่าเนี่ยเรารักกันขนาดนี้ทำไมเธอถึงไม่ทุ่มเทให้ฉันทำไมเธอถึงไม่อยู่กับฉันทำไมเธอไม่ฟังฉันทำไมถึงไม่ทำอาชีพเสี่ยงๆแบบนั้นด้วยอะไรเงี้ยแล้วถ้าเขาโกรธด้วยเรื่องนี้เราสึกว่าตอนนั้นน่ะถ้าโกรธด้วยเรื่องนี้นะเคนตอนนั้นวุฒิภาวะต้องแบบน้อยมากหรือมองในมุมของความที่แบบว่าไม่ได้มองถึงเหตุผลของดินเลยแต่มองในเหตุผลของตัวเองเป็นหลักอะไรแบบนี้นะถึงต้องโกรธแบบนั้นเรารู้สึกว่าเราไม่แน่ใจว่าการตีความของอารมณ์ฉันนั้นมันคืออะไรเพราะว่าตอนที่มันเปิดประตูออกมาแล้วอะมันก็จะออกมากรีดข้างนอกอีกถูกปะก่อนที่จะไปวิ่งไปหาตัวของดินเราไม่แน่ใจจริงๆว่าตกลงอารมณ์ของเคนตอนนั้นมันคืออารมณ์แบบไหนกันแน่ถึงมันต้องกรีดแบบนั้นมันต้องคำรามแบบนั้นอันนี้คือ1จุดนะครับผมอีก1จุดคือ
มิสเตอร์ลูเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยเราเชื่อว่ายังเป็นดินนะฮะที่แปลงโฉมมาแต่ทำไมมิสเตอร์ลูถึงยังไม่ยอมบอกความจริงสักทีว่าเราเป็นใครให้กับเคนรู้นะฮะทำไมต้องเก็บเป็นความลับเอาไว้ทั้งที่จริงเคนก็คือคนสำคัญที่รู้ได้และคิดว่าเคนก็น่าจะเก็บความลับได้ด้วยแต่ทำไมมิสเตอร์ลูถึงไม่ยอมบอกหรือเขามีแผนการอะไรที่มันใหญ่กว่านี้หรือเปล่าเขาถึงเก็บเอาไว้เขาถึงบอกใครไม่ได้เลยอะไรแบบนี้แต่เขาดูเป็นคนที่แบบว่าถ้าเป็นดินจริงก็เป็นดินที่ไฮโซขึ้นเยอะมากเป็นดินที่พิเศษขึ้นเยอะมากเพราะว่าดินเนี่ยแต่เดิมเราตอนแรกคิดว่าเขาทำอาชีพอะไรเนาะแบบมีบ้านเป็นคุ้งเขาเป็นเหมือนกับสปาหมอนวดสปานวดนะครับผมที่เปิดขึ้นมาอย่างเงี้ยเราทำให้รู้สึกว่าเขาก็สนิทกับพ่อแม่เขาสนิทกับตัวกำนันเหมือนเขาก็มีความเป็นแบบอาจจะมีตังค์นิดนึงแหละแต่ไม่แน่ใจว่าพอเขาไปทำแปลงโฉมมาเรียบร้อยเนี่ยแล้วทำไมเขาถึงแบบว่ารวยขึ้นทำอะไรมาทำไมถึงแบบมีเงินมากขึ้นโอ้โหขนาดที่แบบมีเลขาที่แบบว่าสามารถจะเปิดดาวเทียมเพื่อจะหาพิกัดได้อะไรแบบนี้คือแบบโอ้โหสุดยอดมากตัวนี้ก็มีความแบบทึ่งของเทคโนโลยีนิดนึงนะครับผมเลยจริงๆแค่อันนี้อาจจะแค่ไฟล์นี้ iPhone ก็ได้นะฮะไม่ได้อะไรมากมายแต่แค่รูปมันดูเป็นโลกอะไรอย่างงี้ขนาดผมเป็นพิกัดเรดาร์ขนาดนั้นจานดาวเทียมขนาดนั้นก็เลยไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรที่แน่ตัวรุ่นเนี่ยก็รู้สึกว่าเขาก็ดูแลตัวของเคนอย่างดีนะครับผมด้วยความทวินหาอะไรบางอย่างเราดูสายตานี่รู้เลยว่ามันคือดินนั่นแหละที่มาดูแลเคนเนี่ยแต่เคนที่ยังไม่รู้เฉยๆนะฮะแต่ก็จะมีจังหวะเรื่องนิดนึงที่เราบอกว่าจุดผิดอีกจุดนึงที่เราสังเกตได้คือเขาช่วยดินมาแล้วก็มานอนที่พักถูกปะแล้วเขาบอกว่าเขาออกไปซื้อข้าวกินตอนเช้าอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ควรจะเช้าประมาณสัก 7-8 โมงแล้วแหละคงไม่เช้าตรู่ขนาดนั้นเนาะแต่ก็ยังมาเที่ยวกันในที่แม่คำปอนแล้วใส่บาตรได้แล้วตอนที่แบบว่าขับมอเตอร์ไซค์มาหาตัวของเคนที่แม่คำปองเนี่ยอยากรู้ว่าเคนมาแม่คำปองยังไงและเคนหลบมาตอนไหนโดยที่มิสเตอร์ลูไม่รู้นะครับผมมันเมื่อมันอยู่ห้องเดียวกันเนาะมันอยู่ที่พักเดียวกันอะไรเงี้ยแล้วการขับมอเตอร์ไซค์มาหาถึงถามบอกว่าเอ้าทำไมคุณถึงมาเดินตรงนี้ไม่บอกผมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยถึงแบบมันคือเหมือนไม่รู้มาก่อนอะไรเงี้ยผมไม่คิดว่าคุณจะมาเดินตรงนี้หรือเขาจะบอกเขาจะตัดออกไปเช่นบอกว่าเดี๋ยวผมอาจจะไปเดินเที่ยวข้างนอกหน่อยจะออกไปเดินเที่ยวข้างนอกหน่อยแล้วก็ไม่รู้แล้วก็เหมือนกับว่าไม่ได้บอกไปไหนสุดท้ายก็คือขับมอเตอร์ไซค์มาแล้วมาเจอกันที่กระป๋องก็อาจจะเป็นเคสแบบนั้นแต่รู้สึกว่ามันก็เช้าตรู่เกินไปเพราะมาใส่บาตรพระประมาณสัก 8-9 โมงอะไรอย่างเงี้ยมันคือแบบว่าเช้ามากดูมันช้ากว่าอีเวนท์ที่มากินข้าวที่พักกันเนาะแต่มันรู้สึกว่าน่าจะเกิดในวันเดียวกันนี่แหละแล้วก็มาเหมือนเดทติ้งกันเนาะที่ตัวแม่คำปองมาเดินเที่ยวกันแล้วสุดท้ายก่อนที่จะมาที่วัดนะฮะแล้วก็มีลูกก็หลบหน้าพระไปเหมือนพระจะมียาบางอย่างนะเพราะพระเนี่ยเห็นหน้าดินตอนนั้นก็คือเหมือนกับว่ารู้เลยว่าดินอาจจะต้องมีอันเป็นไปก็เลยมีเอาแบบว่าเบี้ยแก้หรือว่าเอาอะไรตะกรุดสักอย่างนึงเนี่ยให้ตัวดินพกติดตัวไว้ด้วยก็ตัวนี้คือสิ่งที่คิดว่า EP นี้พี่แอมจะบอกเล่าเรื่องพวกนี้นะครับผมแล้วก็ให้เห็นว่าจริงๆแล้วตัวเคนนะเขาก็หวั่นไหวกับมิสเตอร์ลูนะแต่เขาก็รู้สึกว่าเขาก็ยังแบบรักเดียวใจเดียวกับดินอยู่ทุกวันนี้เขาไปที่ไหนความทรงจำของดินก็ยังย้อนกลับเข้ามาในหัวแม้มาอยู่ที่แม่กำปองมาพักที่พักก็ยังภาพดินในคืนนั้นที่จากไปก็ยังกลับเข้ามาอยู่อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คือเขาก็ได้จะตัดดินไม่ขาดอยู่ดีทีเนี้ยถึงบอกถ้าตัดไม่ขาดเนี่ยมิสเตอร์ลูคือแบบว่าถ้าเขารู้มิสเตอร์ลูคือดินขึ้นมาอย่างเงี้ยเขาคงจะแบบทำไมจะไม่บอกฉันแต่แรกอะไรแบบนี้อีกความคาใจอย่างหนึ่งคือทำไมไม่มีใครถามมิสเตอร์ลูหรอกว่าใส่ถุงมือทำไมแม้แต่ตัวเคนก็ไม่ถามฉันอยากรู้มากเลยว่าใส่ทำไมมีคนบอกว่าใส่เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะจำลายนิ้วมือได้เขาเลยต้องใส่ตลอดเวลาอะไรแบบนี้ก็รู้สึกว่าหรอใช่หรอเชื่อแบบนั้นก่อนแล้วกันนะคะอาจจะเพราะว่าเดี๋ยวไปโดนลายนิ้วมือสัมผัสอะไรแบบนี้แล้วเดี๋ยวคนจะเอาลายนิ้วมือไปพิสูจน์ว่าเป็นดินอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ต้องการปกปิดตัวเองก่อนอะไรแบบนั้นโอเคก็ประมาณนี้ครับผมกับเรื่องราวใน EP นี้นะครับ Chain of Hearts นะฮะ EP ที่4นะครับผมก็เดี๋ยวไว้ติดตามต่อนะครับผมในสัปดาห์หน้าว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อความเข้มข้นมันเริ่มมากขึ้นแล้วเริ่มรู้แล้วว่าใครคือคนร้ายตัวจริงนะครับผมแล้วทำไมไอ้นกต้องทำแบบนี้แล้วไอ้นกจะทำงานสำเร็จมาทำงานพลาดอีกไหมนะครับผมเดี๋ยวรอดูใน EP หน้าวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามได้4ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย